มนุษย์เราเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กมากของโลกเนี่ยแต่เรากำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ได้รับผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดและระบบนิเวศทุกอย่างบนโลกใบนี้เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าที่จะอุทิศชีวิตให้กับเรื่องนี้ถ้าพูดถึงตัวผมเองเนี่ยใช้ชีวิตคุ้มค่าอะไรอย่างเนี่ยถ้าเอาในเชิงประสบการณ์อะไรเงี้ยอันนี้คุ้มไปไกลเกิน3ชาติแล้วนะฮะเรารู้สึกว่าเราได้ตอนนี้อายุ36แล้วก็แต่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำไปหมดแล้วคือถ้าเอาแค่คำว่าอยากทำเนี่ยต้องมานั่งคิดแล้วว่าอยากทำอะไรอาจจะเหลืออยู่บ้างอย่างเช่นโคโลกใต้แต่ผมตั้งใจเก็บเอาไว้เพราะว่าไม่งั้นจะไม่เหลืออะไรเลย คือเดินทางมาปีนี้ก็เข้าปีที่11แล้วครับแล้วก็ตอนแรกๆกะว่าจะเปลี่ยนอาชีพแล้วนะเพราะว่ามันก็เริ่มเต็มแล้วเริ่มแบบไม่ได้มีอะไรที่อยากไปหรืออยากดูมากขนาดนั้นแล้วนะฮะไปทั้งหมด75ประเทศแล้วก็ก็ดีสายเขียวก็ดีนะฮะเหมือนมองเป็นเรื่องจิตสำนึกอย่างเดียวอะว่าแบบถ้าคุณมีจิตสำนึกคุณต้องรักสิ่งแวดล้อมนะแต่ยิ่งคุณศึกษามันเรื่อยๆแล้วก็ได้เข้าใจภาพรวมเรื่อยๆจะได้รู้ว่าสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับทุกมิติของสังคมมนุษย์ไม่ใช่แค่ว่ามาปลูกต้นไม้กันเถอะอะไรอย่างนี้ทรัพยากรทุกอย่างมาจากสิ่งแวดล้อมเรื่องสิทธิมนุษยชนอยู่ได้ก็เพราะเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะฮะเรื่องการจัดการทรัพยากรก็ลิงก์กับเรื่องการเมืองอีกเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองก็ลิงก์กับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยอย่างช่วยไม่ได้นะครับสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์เช่นสิทธิในการมีอากาศสะอาดหายใจซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยคิดเลยว่าเป็นปัญหาเพราะเราอากาศเหมือนเป็นเรื่องฟรีไงสิ่งนี้เป็นเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นแล้วในอนาคตถ้าภาวะ climate change โลกร้อนมันมาถึงระดับขั้นที่ 100% เนี่ยอย่างน้อย 50% ก็ได้มันจะกระทบเป็นบ่วงลูกโซ่ต่อชีวิตมนุษย์อย่างมากมายเช่นทรัพยากรทางทะเลจะลดหายไปมากๆเพราะปะการังฟอกขาวปลาไม่มีที่เติบโตไม่มีปลาให้ชาวประมงจับอีกต่อไปนะฮะต่อไปซีฟู้ดราคาแพงริบลิ่วเป็นต้นหรือว่าไฟป่าที่เราเห็นในออสเตรเลียก็ดีในประเทศไทยก็ดีนะครับใน Amazon ก็ดีทุกอย่างลิงก์กับเรื่อง climate change หมดพายุที่ถล่มบาฮามาสพายุที่ถล่มฟิลิปปินส์มาจากความร้อนของโลกที่เพิ่มขึ้นทั้งสิ้น
ตอนนี้เราเอาเรื่องถุงผ้าเรื่องพลาสติกมาปนกับเรื่องโลกร้อนเยอะมากเรื่องของพลาสติกเป็นเรื่องมลภาวะทางขยะซึ่งลงทะเลไปเยอะนะครับแล้วมีผลเรื่องไมโครพลาสติกกลับมาสู่ร่างกายพวกเรามีผลเรื่องสัตว์น้ำสัตว์ทะเลซึ่งเป็นคนละเรื่องกับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศซึ่งเราก็ต้องหลีดไปต่อว่าแล้วชีวิตคุณทำอะไรเพื่อปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เยอะมากอันดับหนึ่งที่คุณทำก็คือการใช้ยานพาหนะนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของทุกคนอันดับ2คือทุกสิ่งที่คุณกินโดยเฉพาะยิ่งเนื้อวัวและเนื้อหมูปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในการผลิตเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณเริ่มต้นได้จากการลดสิ่งเหล่านี้ยานพาหนะคุณไปใกล้ๆคุณปั่นจักรยานไปได้ไหมคุณดีดสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปได้ไหมนะครับอาหารที่คุณกินคุณลดเนื้อคุณได้มากขนาดไหนอย่างตอนนี้ผมลดเนื้อวัวมาค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะไม่ได้ 0% นะครับแต่ลดลงไปมากกว่าก่อนเยอะมากโดยที่ผมไม่ได้คิดเรื่องเจ้าแม่กวนอิมหรือไม่ได้คิดเรื่องศาสนาไหนผมคิดว่าผมกำลังปล่อยคาร์บอนฟุตพริ้นท์เท่าไหร่ซึ่งผมเชื่อว่าคนอื่นพอเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีผลอะไรกับสิ่งแวดล้อมบ้างและผลกระทบถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยเนี่ยมันจะฉิบหายกันขนาดไหนเนี่ยก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะเปลี่ยนแปลงกันส่วนภาครัฐแน่นอนก็เป็นบทบาทสำคัญซึ่งอาจจะมาทั้งการส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมเกี่ยวกับการผลิตพลังงานแบบใหม่ๆและต้องลงโทษด้วยลงโทษคนที่ยังปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะอยู่หรือว่าเก็บภาษีอะไรก็ตามแต่ที่ใช้เชื้อเพลิงที่เป็นถ่านหินเยอะๆแต่ว่าการไปถึงจุดนั้นได้ภาครัฐก็ต้องมีข้อบังคับมีข้อกำหนดออกมาแล้วกว่าภาครัฐจะอยากทำอย่างนั้นประชาชนก็ต้องตื่นรู้นะครับเพราะฉะนั้นกลับมาสู่จุดแรกว่าประชาชนจะตื่นรู้ได้ก็ต้องมีสื่อที่คอยย้ำพูดไปเรื่อยๆซึ่งผมคนเดียวไม่มีทางพออยู่แล้วแต่ว่าเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้คือเรื่องปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมแน่นอนมันมีหลายด้านมันจะมีทั้งด้านช็อตเทอมแล้วก็ลองเทอมในระยะยาวสโคปของ climate change และการล่มสลายของระบบนิเวศคือปัญหาใหญ่ที่สุดที่จะทำให้โลกถึงจุดที่มนุษย์อยู่ไม่ได้แล้วสูญพันธุ์ได้ชัวร์ซึ่งมันจะมาในรูปแบบของภัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งรุนแรงมากรูปแบบของการผลิตอาหารซึ่งผลิตได้น้อยลงทุกทีเพราะดินมันกลายเป็นทะเลทรายไปหมดการปลูกพืชก็ยากขึ้นทรัพยากรน้ำก็น้อยลงมันเกิดขึ้นได้แต่มันยังไม่เกิดในวันนี้การรณรงค์เราก็ต้องรณรงค์ตั้งแต่วันนี้เพราะว่าถึงวันที่มันเกิดแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วอีกสิ่งหนึ่งซึ่งฆ่ามนุษย์เยอะมากเอาวันนี้เลยโดยที่ยังไม่ต้องพูดถึง 2,100 2,050 ก็ได้ก็คือมลภาวะทางอากาศปีนึงมีคนตายจากมลภาวะทางอากาศเนี่ยปีละ5 ล้านคนนะฮะทั่วโลกซึ่งมันน่าจะเยอะกว่าโควิดอีกนะครับแต่ว่ามันเป็นปัญหาที่เราอยู่กับเรื่องนี้มาสักพักแล้วเราก็ไม่มีการตื่นตัวอะไรมากมายในเรื่องนี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องระยะสั้นเหมือนโควิดเหมือนกันแต่พอมันไม่ได้เกิดเป็นเหตุการณ์วิกฤตโดยเฉพาะการเหมือนโควิดปุ๊บเราก็ไม่สามารถแก้ไขมันได้ทั้งที่มันควรได้รับการแก้ไขแล้วมันทำได้เลยทุกวันนี้แล้วพอทำแล้วจะได้ผลเลยด้วยแล้วโรคระบาดเกิดจากอะไรก็เกิดจากการที่ไวรัสชนิดหนึ่งกระโดดข้ามสายพันธุ์จากสัตว์ชนิดหนึ่งสู่อีกชนิดหนึ่งแล้วก็สุดท้ายมาถึงมนุษย์ซึ่งปกติไวรัสมันเฉพาะสปีชีส์มันไม่สามารถจากตัว A ไปตัว B ได้ยกเว้นว่ามันพลิกล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้จริงซึ่งโอกาสในการปลดล็อกเนี่ยยิ่งสัตว์มาเจอกันเยอะเท่าไหร่โอกาสในการปลดล็อกทางพันธุกรรมก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นแปลว่ายิ่งเราทำลายธรรมชาติมากขึ้นปุ๊บโอกาสที่โรคระบาดจะสามารถกระโดดจากสัตว์ป่ามาสู่เราได้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆสัตว์ที่ไม่มีโอกาสเจอกันในธรรมชาติอย่างเช่นหมาได้เจอกับข้างชนิดหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้เจอกันเพราะว่ามนุษย์เป็นผู้ลุกล้ำเขตแดนของสัตว์เข้าไปเรื่อยๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องระยะสั้นเช่นเดียวกันเป็นเรื่องที่ถ้าผมไม่บอกคุณอาจจะไม่เคยคิดเลยก็ได้ว่าอ๋อการทำลายป่ามันลิงก์มาสู่โรคระบาดเลยนะฮะแต่ว่ามนุษย์ทุกคนรักตัวกลัวตายอยู่แล้วแต่เราเหมือนกับเรายังไม่มีสัญญาณในสมองหรืออะลามอะไรมากพอที่ทำให้เราแบบทั้งโกรธด้วยทั้งวิตกด้วยทั้งตื่นตระหนกกับเรื่องนี้มากพอที่จะแก้ไขทั้งระบบเพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นผมก็ยังงงๆอยู่ว่าทำยังไงดีวะในฐานะคนที่ต้องพูดเรื่องนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเปิดสวิตช์นั้นของคนยังไงแรงสำคัญตอนนี้สำคัญที่สุดคือทุกครั้งที่ทำงานไปแล้วมันมีคุณค่ากับคนดูนะฮะมีคุณค่าปุ๊บมันสะท้อนกลับมาหาเราบางทีก็มีคุณค่าในเชิงความรู้เขาก็ผมจะชื่นใจทุกครั้งที่มีคนส่งรูปที่แบบอาจารย์ที่เขาติดตามคอนเทนต์เราไปเปิดในห้องเรียนให้นักเรียนป .4 ป .5 ดูอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วยิ้มไม่หุบเลยนะฮะหรือบางทีแบบน้องๆดูเสร็จปุ๊บแยกขยะทันทีส่งรูปมาให้ผมดูบางคนเลิกกินเนื้อส่งเมสเสจมาบอกผมดีใจกับสิ่งเหล่านี้นี่คือแรงหรือบางทีไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เลยบางคนคิดจะฆ่าตัวตายพอดูงานเราแล้วไม่รู้มันเป็นอะไรพอเห็นคนอื่นเห็นคนบ้าที่มีแรงเยอะๆก็เลยมีแรงตามไปด้วยแล้วในรายการผมบ้าพลังอยู่แล้วเขาก็เลยแบบอยากใช้ชีวิตต่อไปซึ่งเราดีใจมากๆทุกครั้งแล้วมันทำให้เราทำงานทุกครั้งเราจะตั้งใจใส่ทุกอย่างที่เรามีไปเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวพลังพวกนี้มันจะส่งต่อไปให้คนอื่นได้การได้เจอคนที่อินเรื่องเดียวกันแล้วมีพลัง energy แบบเดียวกัน
เนี่ยมันก็ส่งให้เรามีแรงต่อไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแรงของผมในการทำงานช่วงนี้มันไม่ได้มาจากข้างในอะไรเยอะแล้วเท่ากับแรงสะท้อนที่แบบเราส่งไปเขาส่งกลับมาให้เราเป็นการพึ่งพาไปเรื่อยๆมันถ้าความรู้ของผู้คนในประเทศไทยนะผมพูดถึงประเทศไทยเฉยผมเข้าใจว่าความรู้ความเข้าใจเรื่องสิ่งแวดล้อมน่าจะมีเยอะในท้องถิ่นสิ่งแวดล้อมอันนี้คือระบบนิเวศท้องถิ่นเช่นเรื่องของประมงก็ดีเรื่องของไฟป่าในภาคเหนือก็ดีเรื่องของน้ำโขงที่กำลังเหือดแห้งก็ดีอันนี้ผมเชื่อว่าผู้เชี่ยวชาญแต่ละท้องที่เขาค่อนข้างมีกันอยู่แล้วแล้วก็คนทั่วไปในพื้นที่นั้นๆอาจจะไม่ได้เข้าใจเท่ากับนักวิชาการแต่ว่าขณะเดียวกันก็รู้วิธีการดูแลรักษาทรัพยากรส่วนท้องถิ่นตัวเองอันเนี้ยไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของผมด้วยซ้ำผมเองก็ไม่สามารถไปบอกอะไรเขาได้ผมต้องไปเรียนรู้จากพวกเขานะครับแต่สิ่งที่ขาดหายไปคือ1ความรู้ความเข้าใจของคนเมืองที่ลิงก์พฤติกรรมของตัวเองทุกอย่างเข้าสู่การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ1คือเราไม่ได้สนใจมันมากขนาดนั้นด้วยเราไม่เคยคิดว่ากางเกงยีนเรามาจากไหนหรือเสียบปลั๊กไฟไปพลังงานมาจากไหนนะครับก็เลยไม่ได้สนใจจะถามเมื่อไม่สนใจจะถามก็ไม่มีใครจะบอกเราเพราะว่าเราไม่ได้ดีมานด์แล้วก็2คือความรู้ความเข้าใจในเรื่องระบบนิเวศโลกที่นำมาซึ่งภาวะ climate change หรือโลกร้อนโดยรวมอันเนี้ยอาจจะหายไปจากการรับรู้ของคนไทยเยอะมากเราอย่างที่บอกไปเรายังสับสนระหว่างเรื่องพลาสติกกับเรื่องโลกร้อนอยู่เลยนะครับแล้วก็เรื่องคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยไปเนี่ยมันอยู่ในทุกชีวิตในทุกมิติของชีวิตของเราแล้วก็เรายังไม่ได้ตระหนักถึงตรงนั้นกันขนาดนั้นซึ่งผมก็ค้นพบว่าหลังจากทำงานด้านนี้มาสักพักหนึ่งเนี่ยสื่อสารออกไปเรื่อยๆพอเขารู้แล้วเขาอยากเปลี่ยนแปลงนะแต่ตอนนี้มันยังไม่มีเฟรมเวิร์กว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงยังไงและเปลี่ยนแปลงแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างแต่มันก็เป็นปัญหาที่ยากอีกเพราะว่าถ้าเรื่องโควิดอย่างเงี้ยมันมีต้นเหตุชัดเจนเป็นปัญหาระยะสั้นที่มองเห็นต้นเหตุและปลายเหตุชัดเจนแล้วก็คุณสามารถป้องกันแล้วป้องกันเสร็จแล้วได้ผลในวันนี้ก็คือคุณไม่ติดโรคแต่ว่าเรื่องโลกร้อนเป็นเรื่องที่เราว่ากันระยะเวลาเป็น 40-50 ปีคุณทำวันนี้คือคุณป้องกันมหันตภัยในอีก40 ปีข้างหน้า50 ปีข้างหน้าแล้วมันไม่มีรัฐบาลไหนนโยบายไหนบนโลกซึ่งยาวนานขนาดนั้นแล้วคนเราเองเราทำปุ๊บเราก็ไม่สามารถเห็นผลของการกระทำเราได้ทันทีมันก็เลยยิ่งยากในการสื่อสารยากในการแคมเปญยากในการกระตุ้นให้คนต้องทำเพราะมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วได้วันนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่ผมเองในฐานะนักสื่อสารหรือว่าคนอื่นๆที่ทำนักกิจกรรมก็ดีรับรณรงค์ทั้งหลายก็ดีก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้คนตื่นตัว 100% ในเรื่องนี้เหมือนกันนี่เป็นชุดจากแคมเปญชื่อ Trash Me นะฮะซึ่งจัดโดยองค์กรชื่อ SOS Earth นะครับองค์กร SOS Earth ซึ่งเขาตั้งใจเดี๋ยวจะพัฒนาให้เป็นเหมือนแบบพื้นที่ออนไลน์ที่ใครอยากทำโปรเจกต์ด้านสิ่งแวดล้อมก็มาระดมทุนกันได้อะไรเงี้ยช่วงนี้ก็เลยโปรโมทกันก่อนนะครับก่อตั้งโดยน้องมาริยาครับผมแล้วก็ไอเดียก็คือว่าเขาอยากให้เราแบบช่วง2 อาทิตย์เนี้ยตั้งแต่วันที่1 สิงหาเนี่ยมีขยะอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่ทิ้งนะเก็บไว้กับตัวเพื่อดูว่าคนเราสร้างขยะเยอะขนาดไหนนะครับผมในช่วงเวลา2 อาทิตย์แล้วก็จะได้สะท้อนหาตัวเองด้วยว่าขยะที่เราสร้างเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะครับลองดูแล้วเนี่ย 99% คือมาจากอาหารทั้งนั้นขยะของคนเราคือผมแทบไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเลยเพราะงั้นขยะมาจากอาหารล้วนแล้วก็พวกแพคเกจจิ้งอาหารเนี่ยพอขยำแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผมขวดพลาสติกใช้ไป10 วันใช้ไปขวดเดียวนะครับแต่ว่าที่เรามีปัญหามากและรู้ตัวมาตลอดคือเรากินน้ำอัดลมเยอะนะครับแล้วเนี่ยน้ำมันกลายเป็นสิ่งนี้ฮะนะครับแต่นี่เป็นตัวอย่างว่าแบบการพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยบางทีมันต้องคิดแบบไม่สามารถไปเลคเชอร์คนได้ว่าแบบโอ้ยอย่าสร้างขยะอะไรกันนะมันแบบเราไม่อยากเทศไงแต่เราทำให้ดูแล้วก็ทำในวิธีที่มันน่าสนใจคนสนใจปะวะสนใจแล้วนะ ว่าคนบ้าอะไรมาใส่ชุดนี้เรารู้ตัวนะครับว่าเราดูเหมือนคนบ้านะครับแต่ว่าเราก็ทำต่อไปนะฮะอย่าง Trash Me เนี่ยนะครับก็เป็นแคมเปญที่อยากให้ทุกคนนะครับสนใจเรื่องขยะที่ตัวเองสร้างนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ก็ง่ายๆเลย2 อาทิตย์หลังจากนี้นะครับคุณลองดูว่าขยะที่คุณสร้างมีอะไรบ้างอย่าเพิ่งทิ้งไหนเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วจากนั้นมาเรียนรู้กันว่าขยะแต่ละประเภทต้องจัดการยังไงนะครับอย่างของผมเนี่ยอย่างที่บอกกระป๋องน้ำอลูมิเนียมเยอะๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นขยะ
ขนาดเยอะแต่ว่าอลูมิเนียมสามารถรีไซเคิลได้กี่รอบก็ได้นะครับในขณะที่พลาสติกเนี่ยถ้าเป็นขวดพลาสติกไปไหนแล้วแหละถ้าเป็นขวดพลาสติกใสๆเนี่ยรีไซเคิลแล้วคุณภาพของพลาสติกจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเรากินน้ำด้วยกระป๋องอลูมิเนียมแล้วขณะเดียวกันมีการแยกขยะชัดเจนเพื่อให้เข้ากระบวนการรีไซเคิลต่อไปก็สามารถลดการสร้างขยะในระยะยาวได้นอกจากนี้ถ้าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องทั้งคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของคุณเรื่องของภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจากภาวะโลกร้อนเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพอะไรก็ตามแต่ก็สามารถติดตามทางเขื่อน Channel ได้นะฮะ